คริสตชาดกว่าด้วยอำนาจบุญคุณพระไตรปิฎกอรรถกถาคริสตชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุเลี้ยงมารดารูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ายันนุคิดโชโยชนะสตังดังนี้พระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าเธอเลี้ยงคฤหัสถ์จริงหรือเมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นใครกราบทูลว่ามารดาบิดาของข้าพระองค์เองพระเจ้าข้าทรงให้สาธุการว่าดีแล้วดีแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าตำหนิโทษภิกษุนี้เลยแม้โบราณบัณฑิตทั้งหลายก็ได้ทำอุปการะแก่ผู้มิใช่ญาติด้วยอำนาจบุญคุณส่วนมารดาบิดาของภิกษุนี้เป็นภาระแท้แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดพญาแลงเลี้ยงดูมารดาบิดาอยู่ที่คิชบันพศต่อมาคราวหนึ่งเกิดพายุใหญ่แล้งทั้งหลายไม่สามารถทนพายุฝนได้จึงพากันบินหนีมากรุงพาราณสีเพราะกลัวหนาวณที่ใกล้กำแพงคูเมืองในเวลานั้นเศรษฐีกรุงพาราณสีออกจากเมืองจะไปอาบน้ำเห็นแล้งเหล่านั้นกำลังลำบากจึงจัดให้มารวมกันที่กำบังฝนแห่งหนึ่งก่อไฟผิงให้แล้วส่งไปยังป่าช้าโคหาเนื้อโคมาให้พญาแลงแล้วจัดการอารักขาครั้นพายุฝนสงบแล้งทั้งหลายก็มีแรงกระปี้กระเป๋าพากันบินกลับสู่ภูเขาตามเดิมพวกแล้งจับกลุ่มปรึกษากันหน้าที่นั้นว่าเศรษฐีกรุงพาราณสีได้ช่วยเหลือพวกเรามาควรตอบแทนผู้ที่ช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปบรรดาพวกท่านผู้ใดได้ผ้าหรือเครื่องอาภรณ์ชนิดใดผู้นั้นพึงคาบสิ่งนั้นให้ตกลงกลางเวหาใกล้เรือนของเศรษฐีกรุงพาราณสีตั้งแต่นั้นมาแล้งทั้งหลายคอยดูความเผลอเลอของพวกมนุษย์ที่ตากผ้าและเครื่องอาภรณ์ไว้กลางแดดต่างพากันโฉบเฉี่ยวไปฉับพลันเหมือนเหยี่ยวคาบชิ้นเนื้อทิ้งตกลงกลางอากาศใกล้เรือนของเศรษฐีกรุงพาราณสีเศรษฐีรู้ว่าเป็นเครื่องอาภรณ์ของแรงจึงได้เก็บอาภรณ์ทั้งหมดนั้นไว้เป็นส่วนๆมหาชนพากันไปกราบทูลพระราชาว่าแล้งทั้งหลายปล้นเมืองพระราชารับสั่งว่าเจ้าจับพวกแรงได้แม้ตัวเดียวเท่านั้นก็จะได้ของคืนทั้งหมดแล้วให้วางบ่วงและตะข่ายดักไว้ในที่นั้นๆแล้งตัวที่เลี้ยงมารดาก็ติดบ่วงชนทั้งหลายก็จับแล้งนั้นนำไปด้วยคิดว่าจะถวายพระราชาเศรษฐีกรุงพาราณสีกำลังเดินไปเข้าเฝ้าพระราชาครั้นเห็นมนุษย์พวกนั้นจับแล้งเดินไป
จึงได้ไปพร้อมกับเขาด้วยคิดว่าจักไม่ให้ผู้ใดรังแกแล้งตัวนี้ชนทั้งหลายก็ถวายแล้งแด่พระราชาพระราชาจึงตรัสถามว่าพวกเจ้าปล้นเมืองฆ่าผ้าเป็นต้นไปหรือพวกแล้งกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าพวกเจ้าเอาไปให้ใครกราบทูลว่าให้แก่เศรษฐีกรุงพาราณสีพระเจ้าข้าตรัสถามว่าเพราะเหตุไรกราบทูลว่าเพราะเศรษฐีนั้นได้ให้ชีวิตแก่พวกข้าพระองค์การทำอุปการะตอบแก่ผู้มีอุปการะย่อมสมควรอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพวกข้าพระองค์จึงให้ไปพระราชารับสั่งกับพญาแล้งว่าได้ยินว่าแล้งทั้งหลายอยู่ไกลตั้ง100 โยชน์ย่อมเห็นซากศพเพราะเหตุไรเจ้าจึงไม่เห็นบ่วงที่เขาดักจับตัวแล้วตัดคาถาที่หนึ่งว่าเขากล่าวกันว่าแล้งย่อมเห็นซากศพได้ถึง100 โยชน์เพราะเหตุไรเจ้ามาถึงข่ายและบ่วงจึงไม่รู้สึกพญาแล้งสดับพระราชดำรัสแล้วจึงกล่าวว่าความเสื่อมจะมีในเวลาใดสัตว์ใกล้จะสิ้นชีวิตในเวลาใดในเวลานั้นถึงจะมาใกล้ข่ายและบ่วงก็รู้ไม่ได้พระราชาครั้นทรงสดับคำของแล้งแล้วจึงตรัสถามเศรษฐีว่าดูก่อนมหาเศรษฐีแล้งทั้งหลายนำผ้าเป็นต้นมาที่เรือนของท่านจริงหรือกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าผ้าเป็นต้นเหล่านั้นอยู่ที่ไหนกราบทูลว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าจัดผ้าเหล่านั้นไว้เป็นส่วนๆข้าพระพุทธเจ้าจะให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของขอพระองค์ได้ทรงปล่อยแล้งตัวนี้เถิดพระเจ้าข้ามหาเศรษฐีกราบทูลให้ปล่อยพญาแล้งแล้วคืนสิ่งของให้แก่ทุกคนพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศอริยสัจทรงประชุมชาดกเมื่อจบอริยสัจภิกษุผู้เลี้ยงมารดาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้เศรษฐีกรุงพาราณสีได้เป็นพระสารีบุตรส่วนพญาแล้งเลี้ยงมารดาได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล